สวัสดีเจ้าพบกับน้องหมูหวานน้ำพริกน้ำย่อยค่ะปีบรรยากาศมันจะอึมครึมเหมือนเฮาอยู่ต่างประเทศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเกาหลี พี่กนโอ้ยอยากคืออากาศเมืองไทยอะเป็นจะอี้ตลอดไปเลยค่ะวันนี้กินตำผักบุ้งกั้นจองปลาหมึกนี่อันนี้คือกั้นจองอันนี้คือผักบุ้งจีนเนี่ยแหละค่ะเอาไปลวกก่อนค่ะใส่ปลาหมึกลวกแบบตอนใหญ่ๆปลาหมึกก่อนใจส่วนคลีบมันค่ะคลีบปลาหมึกกินกับสตอแล้วก็ชะอมกันจองลวกปุ๊บนอกน้ำเย็นนะคะกันจองหวานกันจองนี่ถ้าใหม่ๆนี่จะหวานมากสดค่ะเก็บสดๆแล้วก็ลวกเลยนี่นะมีน้ำจิ้มกับกระเจ้าด้วยหน้ามันส้มตำพอเห็นน้ำนัวมันจะดูแบบอร่อยน้ำนัวดำต้องน้ำปลาห้านางฟ้าเท่านั้นนะคะทั้งกินทั้งขายมาหลายปีดีดักบักเลยเปลี่ยนใจกินยี่ห้ออื่นเลยบอกตรงๆว่ายี่ห้อไหนออกมาน้องหมูก็จิ้มกินแบบว่าจิ้มดูก่อนบ่มีอันไหนเหมือนนางฟ้าค่ะมันเข้มข้นความเข้มข้นของเขาแล้วคือสูตรนี่พอดีเป๊ะนิ่งบะหมี่เพี้ยนตำออกมาให้ได้บะพิดหวังค่ะเจ้าอื่นมันเป็นน้ำจงเจ๋งมันเป็นหน้าตำออกมาหน้ามันก็บะดำแบบนี้บ่มีขาวนะคะพี่เริ่มจะมืดแล้วฝนจะตกอ่ะอุ้ยชิ้นหนาดูต้นหนามันเหนียวถ้าตรงครีบนี่จะกรุบกรับซื้อรถตัดเลยค่ะเป้ครีบ140 กว่าบาทเองปลาหมึก อ
จะต้องเข้าเม็ดมันมันมีหนอนนะคะต้องพาอีกค่ะเสี่ยวหนอนกินไปอุ้ยอะไรมันแต่หนอนว่าสตอเม็ดนี่มันแต่ว่าแต่หนอนโปรตีนฝนตกใส่หนังงามบ้านสวนน้องหมูนะชะอมประมาณ30 ต้นฝนตกที่รามตุลีไม่สักวันแล้วไปอากาศดีน้ำไม้ขึ้นโอ้ยหมูได้กินต้มน้ำไม้เห็นแล้วขึ้นนอตะหน่องไปกันแรกค่ะวันนี้มาคลิปสั้นๆมันมืดพาไปตีบะไข่หันดูนุ่มเยิ้งกินพอกินมาเมื่ออ่ะขอบคุณจะนักจะหลายตีกดไลค์กดแชร์ให้น้องหมูนะเจ้าขอบคุณตีสั่งสินค้านะคะสนใจสินค้าทักอินบ็อกซ์ข้างบนเลยนะคะกดลิงก์สนใจสินค้ากดตรงนี้นะคะมันจะเป็นโค้ดทะลุมาทางไลน์นะคะบล็อกทุกคลิปเลย จะตอบรวดเร็วนะคะตรงท่านทักมาทางไลน์นะคะขอบคุณจะนักจะหลายนะเจ้าวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย